เมื่อก่อนหลวงพ่อไปหาครูบาอาจารย์นะเดือนละครั้งทุกเดือนนะขึ้นไปหาหลวงพ่อพุธที่โคราชใกล้หน่อยแล้วเวลามีวันหยุดพิเศษมาฆวิสาขะอาสาฬหะอะไรพวกนี้วันเฉลิมในหลวงองค์กรช่วงนี้ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ที่วัดท่านไกลๆหน่อยไปสุรินทร์ไปศรีเชียงใหม่ที่หินมักเป้งหนองคายไปถ้ำผาปล่องวัดหลวงปู่สิมนึงเรียนกับครูบาอาจารย์เรียนแล้วก็เอามาทำไม่ได้เรียนแล้วไม่ทำหลวงพ่อพุธเนี่ยท่านจะตรวจกันบ้านให้ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยท่านจะให้กันบ้านหลวงพ่อพุธเนี่ยท่านจะทำหน้าที่เหมือนพี่เลี้ยงคอยแนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมให้เวลาครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่สอนมาบางทีท่านกลัวเราทำผิดครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เนี่ยท่านไม่พูดมากพูดประโยค2 ประโยคเท่านั้นเราก็ต้องไปพิจารณาเอาเองช่วยตัวเองบางเรื่องมันยากมากที่จะเข้าใจก็ได้อาศัยหลวงพ่อพุธนะท่านมาขยายความให้เรื่องที่ยากที่สุดเลยที่เรียนจากหลวงปู่ดุลคือครั้งสุดท้ายที่ไปหาท่านก่อนนั้นท่านสอนเนี่ยไม่ยากมากสำหรับหลวงพ่อท่านจะสอนเป้าถัดไปให้เราทำจุดที่ถัดไปจากที่เราทำอยู่เนี่ยทำอะไรสอนมาเป็นลำดับนี่แล้วท่านสอนให้อ่านใจตัวเองอะไรพอเราไม่อ่านเราไปแทรกแซงใจตัวเองท่านก็บอกไม่ถูกให้ไปอ่านใหม่เนี่ยวิธีสอนของครูบาอาจารย์นะไม่พูดมากหรอกบอกแค่ว่าไม่ถูกไปทำใหม่ไม่บอกว่าไม่ถูกยังไงไม่ลงรายละเอียดบอกว่าเราไปแทรกแซงอาการของจิตแล้วไม่ได้ดูจิตเราก็ต้องมาพิจารณาเอาเองนะว่าเราจะทำยังไงตอนนั้นหลวงพ่อพุธยังไม่ได้ช่วยย่อยคำสอนให้เพราะมันไม่ยากเกินไปเราก็คลำทางเดินต่อของเราได้เรารู้ว่าหลวงปู่บอกนี่แทรกแซงจิตมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งเราไปทำซะไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งรู้ตัวอยู่เฉยๆนึกว่าดีที่แท้ไม่ดีถ้าว่าผิดท่านบอกให้ไปดูไม่ได้ให้ไปทำสอนเท่านี้เราก็มาหัดดูจิตใจมันทำงานเหมือนดูคนอื่นทำงานเราเป็นคนดูเราไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะเราไม่ไปแทรกแซงให้ทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้จงทำอย่างนี้จงอย่าทำอย่างนี้ไม่ไปวุ่นวายกับมันจิตมันปรุงดีก็รู้จิตมันปรุงชั่วก็รู้จิตมันปรุงสุขก็รู้จิตมันปรุงทุกข์ก็รู้มันปรุงความฟุ้งซ่านก็รู้มันปรุงความหดหู่ก็รู้มันเป็นยังไงรู้อย่างนั้นรู้อยู่4 เดือนท่านเข้าใจที่หลวงปู่สอนแล้วก็ไปเรียนกับหลวงปู่เรื่อยๆหลวงปู่บอกว่าไม่ต้องมาก็ได้แล้วล่ะไปได้ด้วยตัวเองแล้วแต่เราก็ไปเรื่องอะไรเรายังไม่ไปหลวงปู่ยังอยู่สัก3 เดือนขึ้นไปหาหลวงปู่ทีนึงมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านอาพาธลงมาอยู่โรงพยาบาลจุฬาตัวนี้เราไปง่ายหน่อยก็เข้าไปทุกอาทิตย์ที่โรงพยาบาลจุฬาช่วงท่านกลับวัดปลายเดือนกันยาปี26ขึ้นไปกราบท่านครั้งสุดท้ายนะ
อีก36 วันท่านมรณภาพขึ้นไปหาท่านตอนบ่ายๆท่านก็สอนกว้างขวางมากรอบนี้สอนตั้งแต่การกำเนิดของโลกของจักรวาลการกำเนิดของจิตวิญญาณสอนแปลกการทำงานของจิตวิญญาณจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายของการปฏิบัติท่านสอนท่านบอกว่าเมื่อเราภาวนาไปจนถึงผู้รู้แล้วเนี่ยจำไว้นะท่านบอกให้จำไว้เพราะเรายังภาวนาไม่ถึงบอกจำไว้นะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านสอนอย่างนี้แล้วท่านก็ถามเข้าใจไหมก็เรียนท่านว่าไม่เข้าใจแต่จะจำไว้แล้วจะเอาไปภาวนาท่านบอกดีจำไว้นะเราก็กราบลาท่านออกมาเป็นครั้งเดียวเวลาที่กราบลานะใจมันอะไรอาวรณ์คลานถอยหลังออกมานะกราบท่านถอยออกมาเดินออกมาหันกลับไปมองอีกพยายามมองให้นานที่สุดใจมันรู้ว่าจะไม่ได้เห็นอีกแล้วเป็นการมองครั้งสุดท้ายท่านก็มองตามเราครั้งสุดท้ายเหมือนกันวันรุ่งขึ้นแล้วลงมากราบหลวงพ่อพุธที่โคราชหลวงพ่อพุธท่านก็ถามหลวงพ่อนะว่าไงนักปฏิบัติท่านเรียกหลวงพ่อว่านักปฏิบัติท่านไม่รู้จักชื่อเหมือนหลวงปู่สิมเรียกหลวงพ่อว่าผู้รู้ท่านไม่รู้จักชื่อไม่เหมือนอาจารย์บุญจันทร์นะอาจารย์บุญจันทร์รู้ชื่อโดยที่เราไม่ต้องบอกน่ากลัวมากเลยพวกเราเนี่ยโอ้ยถ้าเจอละเละเลยยิ่งกว่าหมูบะช่อน่ากลัวพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ลงจากสุรินทร์นะไปโคราชก็ไปกราบหลวงพ่อพุธหลวงพ่อพุธถามไงนักปฏิบัติรอบนี้หลวงปู่สอนอะไรบอกหลวงปู่สอนบอกว่าพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงหลวงพ่อพุธท่านก็พูดนะวิธีพูดของท่านจะพูดช้าๆแล้วชอบพูดทวนที่เราพูดพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้นะพบจิตให้ทำลายจิตวิธีพูดของท่านพูดช้าๆถ้าพูดเร็วอย่างหลวงพ่อขาดใจตายเลยเพราะท่านพูดทั้งวันใครไปหาตอนไหนท่านก็พูดด้วยทั้งนั้นหลวงพ่อเห็นประสบการณ์ครูบาอาจารย์ท่านทุ่มแบบนั้นไม่ไหวเราจะไม่มีแรงสอนนานเท่าไหร่หรอกท่านบอกพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตนี่เป็นสุดยอดของกรรมฐานนี่เป็นจุดสูงสุดของกรรมฐานท่านก็เล่าบอกว่าเมื่อ7 วันก่อนที่หลวงพ่อจะไปหาหลวงปู่เนี่ยท่านขึ้นไปกราบหลวงปู่ก่อนแล้วหลวงปู่ก็บอกท่านบอกเจ้าคุณการปฏิบัติจะยากอะไรพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงนี่หลวงปู่สอนท่าน1 อาทิตย์ก่อนที่สอนหลวงพ่อท่านสอนอยู่2 คนท่านนะ1 องค์กับ1 คนนะหลวงปู่ดูลธรรมะเนี้ยหลวงพ่อพุธท่านก็ขยายความให้ฟังว่าการทำลายผู้รู้เนี่ยก็คือการวางมันปล่อยวางมันลงไปงั้นไม่ใช่ไปทำให้มันแตกให้มันระเบิดท่านกลัวเราจะพลาดไปทำลายผู้รู้ด้วยวิธีที่โง่ๆผู้รู้เนี่ยเหมือนเรือเราต้องอาศัยผู้รู้ข้ามทะเลถ้าเรายังอยู่กลางทะเลอย่าเพิ่งทำลายเรืองั้นการทำลายผู้รู้ไม่ใช่สุ่ม 4 สุ่ม 5ทำท่านบอกว่ามันเป็นสุดยอดของการปฏิบัตินะแต่การทำลายผู้รู้เนี่ยคือการปล่อยวางตัวผู้รู้แต่ท่านไม่บอกว่าปล่อยยังไง
แล้วท่านก็บอกหลวงพ่ออีกประโยคหนึ่งบอกว่าคุณกับอาตมามาทำกติกากันมาทำข้อตกลงกันใครทำลายได้ก่อนให้มาบอกกันเราฟังนะเราสะเทือนใจเลยท่านเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่นะท่านพูดแบบนี้ว่าถ้าใครได้ก่อนให้มาบอกกันเราก็พิจารณาทำไมท่านพูดอย่างนี้หลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลหลวงปู่ดูลอาวุโสกว่าท่านอยู่ท่านจะมาบอกว่าท่านจะสอนหลวงพ่อเนี่ยทำไม่ได้เสียมารยาทท่านเลยบอกว่าถ้าใครรู้ก่อนจะบอกนะอะไรนะคล้ายๆไม่ได้ก้าวไก่ล่วงเกินหลวงปู่ดูลนี่งามมากนะข้อวัดปฏิบัติของพระกรรมฐานแท้ๆเนี่ยงดงามจริงๆเลยมีผู้น้อยผู้ใหญ่เคารพกันตามลำดับหลวงพ่อฟังเนี่ยหลวงพ่อสะเทือนใจนะว่าท่านงามจริงๆไม่ได้สะเทือนใจว่ากูแน่จริงๆนะขนาดหลวงพ่อพุธยังบอกว่าใครได้ก่อนมาบอกกันนะเราก็คิดว่าท่านเลยต้องได้ก่อนเรา ผ่านมาหลายปีนะหลังๆขึ้นไปหาหลวงพ่อพุธเนี่ยไม่เจอท่านไม่สบายเป็นมะเร็งที่กล่องเสียงก็พูดตลอดเวลาแบบหลวงพ่อเปลี่ยนนะหลวงปู่เปลี่ยนนะเป็นแบบเดียวกันใช้เสียงเยอะเมตตามากใช้เสียงตลอดเวลาไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าแต่สององค์นี้มีพฤติกรรมเหมือนกันคือใครไปตอนไหนก็พูดด้วยทั้งหมดเลยพอท่านอาพาธท่านจะอยู่วัดไม่ได้ถ้ายังอยู่วัดป่าสารวันนะคนก็ยุ่งกับท่านทั้งวันทั้งคืนช่วงที่ท่านหลบไปจากวัดท่านไปอยู่ว่าภูแก้วไปอยู่อะไรเงี้ยแถวปากช่องแถวนั้นหลบลงมาหลวงพ่อเปลี่ยนก็หลบมาอยู่ปากช่องเหมือนกันตรงนี้จะเป็นที่ลี้ภัยของพระกรรมฐาน เห็นหลายองค์แล้วหลบไปอยู่ปากช่องหาท่านไม่เจอเวลาไปทางอีสานนะก็จะแวะเข้าไปวัดป่าสารวันไปยืนไหว้ที่หน้ากุฏิท่านได้แค่นั้นนะท่านไม่อยู่แล้วหลังๆก็ไม่ได้เข้าทุกเดือนไม่ได้เข้าไปแล้วมีธุระผ่านไปไหว้ที่กุฏิท่านไม่เจอท่านนานหลายปีจนกระทั่งท่านใกล้จะมรณภาพท่านรับนิมนต์ไปเทศที่องค์การโทรศัพท์ก่อนนั้นไม่ค่อยรับนิมนต์แล้วนะหาตัวไม่เจอเลยถ้ารับนิมนต์เนี่ยเราตะเวนไปฟังได้นี่ท่านไม่รับงานนิมนต์รับที่องค์การโทรศัพท์หลวงพ่อทำงานอยู่องค์การโทรศัพท์เข้าไปนั่งฟังท่านเทศจบเราก็คลานเข้าไปกราบท่านหลวงพ่อครับผมไม่พบหลวงพ่อนานแล้วท่านบอกหลวงพ่อจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากหรอกก็เรียนท่านหลวงพ่อครับผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้เลยหลวงพ่อพุธนะท่านยืดตัวขึ้นจิตนะทรงพลังวูบออกมาเลยแล้วท่านก็สอนจิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองนี่ท่านสอนเรานะขนลุกขนพองทั้งตัวเลยลงกราบท่านนี่ท่านทำตามกติกาที่ตกลงกันแล้วเราหาท่านไม่เจอท่านก็มาหาเรานะกราบท่านแล้วลงจากตึกที่ท่านเทศสักพักหนึ่งรถท่านก็ออกมาท่านก็เปิดกระจกหลวงพ่อก็โชกมือไหว้ท่านคุกเข่าไหว้ท่านก็ไปยักหน้านี่เป็นการเห็นกันครั้งสุดท้ายแล้วใจรู้สึกเลยท่านก็มองหันหลังเลยรถไป
อาศัยครูบาอาจารย์สอนให้จิตผู้รู้เหมือนฟองไข่เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเองนี่เราอยู่มาอีกจนกระทั่งออกมาบวชไอ้ลูกไก่ของเรามันก็ไม่เจาะเปลือกสักทีบางครั้งภาวนานะตั้งแต่เป็นโยมแล้วจิตปล่อยวางจิตเนี่ยที่ท่านบอกว่าทำลายผู้รู้คือไม่ยึดถือปล่อยแต่ว่าแป๊บเดียวมันก็จะหยิบขึ้นมาอีกวางแล้วก็หยิบวางแล้วก็หยิบอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เป็นโยมแล้วภาวนามันวางไม่ได้ใจมันรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่างมันยังขาดอยู่สิ่งนี้ตราบใดที่ยังขาดสิ่งนี้อยู่ไม่มีทางที่ลูกไก่จะเจาะทำลายเปลือกไข่ออกมาแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครูบาอาจารย์ไม่บอกงั้นหลวงพ่อก็ไม่ควรบอกพวกเราเนาะใช่ไหม แต่ว่าเคยบอกไปแล้วล่ะนะภาวนาแทบเป็นแทบตายรู้ว่ามันขาดอริยสัจมันขาดความรู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจมันยังเห็นว่าตัวจิตผู้รู้เนี่ยเป็นของดีของวิเศษเป็นที่พึ่งที่อาศัยเป็นที่ฝากเป็นฝากตายเพราะฉะนั้นภาวนาไปจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยจิตไม่หลงกับกิเลสกามทางรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายจิตไม่หลงไปละแต่จิตตั้งมั่นอยู่ที่จิตสงบตั้งมั่นรู้ตื่นเบิกบานเต็มไปด้วยความสุขจิตมีแต่ความสุขมีความสงบวิเวกเป็นจิตตวิเวกสบายอยู่งั้นจนวันหนึ่งมันจะต้องเห็นนะว่าตัวจิตผู้รู้นี่แหละคือตัวทุกข์ถ้ามันรู้ว่าจิตผู้รู้คือตัวทุกข์แล้วมันจะทำลายตัวผู้รู้ออกไปเองการเห็นทุกข์สิ่งที่เรียกว่าทุกข์คือรูปนามขันธ์ห้าตัวที่เห็นยากที่สุดคือตัวจิตผู้รู้อยู่ในวิญญาณขันธ์เป็นวิญญาณชนิดที่ดูให้เห็นทุกข์ยากที่สุดมันภาวนาไปแล้วมันเหมือนเที่ยงสว่างสบายอยู่งั้นทั้งวันทั้งคืนอยู่กันเป็นปีๆก็อยู่ได้หลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อวันหนึ่งนั่งอยู่กับท่านนั่งเก้าอี้โยกแต่ท่านไม่โยกนะคนเอาเก้าอี้โยกมาถวายกะให้ท่านนั่งเล่นท่านไม่นั่งไม่ได้โยกไปว่ามาเวียนหัวท่านนั่งเก้าอี้โยกแต่เอาเท้ายันพื้นไม่ให้โยกดูสิความทรมานของครูบาอาจารย์นะเมตตาสูงเอาเก้าอี้โยกมาให้ท่านต้องคอยยันไม่ให้มันโยกไม่งั้นเวียนหัวท่านนั่งเก้าอี้หลวงพ่อนั่งพื้นนะท่านก็ปรารภให้ฟังบอกว่าเราพิจารณาดูแล้วนะนักปฏิบัติส่วนใหญ่ที่ว่ามีชื่อเสียงระดับครูบาอาจารย์ใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผีใหญ่นะว่าอย่างนี้เป็นผีใหญ่คือเป็นพรหมอนาคาท่านไม่ขยายความหรอกท่านจบแค่ผีใหญ่นะบอกเราเห็นว่านักปฏิบัติส่วนใหญ่เป็นผีใหญ่เป็นผีใหญ่คือเป็นพรหมนะได้พระอนาคาแล้วไปต่อไม่ได้ที่ไปต่อไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นว่าตัวจิตผู้รู้คือตัวทุกข์หลวงตามหาบัวถึงขนาดเรียกว่าจิตผู้รู้เนี่ยว่าจิตอวิชชาจิตผู้รู้เนี่ยหลวงตาเรียกว่าจิตอวิชชามันยังมีอวิชชาอยู่คือมันยังไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจอวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจเนี่ยหลวงตาพูดตรงๆเลยนะว่ามันเป็นจิตที่ไม่รู้อริยสัจแต่ท่านเรียกว่าจิตอวิชชาเราต้องแปลภาษาท่านอีกแม้ธรรมะทุกองค์ลงที่เดียวกันหมดเลยลงมาตรงที่จิตผู้รู้นี่เองหลวงพ่อพุธบอกว่าจิตเหมือนฟองไข่ว่าลูกไก่เติบโตเต็มที่จะทำลายเปลือกออกมาแต่ไม่บอกว่าทำไมถึงจะโตแต่หลวงตาเนี่ยพูดเลยจิตผู้รู้คือจิตอวิชชา
ถ้าเราฉลาดเราก็จะรู้ว่าวิชาคือความไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรคไม่รู้กิจต่อทุกข์ไม่รู้กิจต่อสมุทัยไม่รู้กิจต่อนิโรธไม่รู้กิจต่อมรรคสิ่งที่เรียกว่าทุกข์คืออะไรคือรูปนามขันธ์ห้ากิจต่อทุกข์คือการรู้อย่างที่มันเป็นทุกข์ให้รู้สมุทัยคือตัวตัณหาให้ละนิโรธคือพระนิพพานให้ทำให้แจ้งไม่ได้ทำนิพพานให้เกิดนิพพานไม่เกิดนิพพานถึงไม่ดับเราไปเข้าไปแจ้งเข้าไปเห็นเข้าไปประจักษ์มรรคทำให้เจริญตั้งแต่ยังไม่มีมรรคก็มีโสดาปัตติมรรคนะแล้วเจริญไปจนถึงอรหัตตมรรคมรรคมีหน้าที่ทำให้เจริญขึ้นเรื่อยๆตอนภาวนาเรารู้สึกมีงานต้องทำตั้ง4เรื่องรู้ทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรคตอนลงมือปฏิบัติจริงๆนะรู้ทุกข์เข้าไปเหอะรู้ทุกข์เข้าไปให้แจ้งรู้ลงไปที่จิตครูบาอาจารย์บางองค์ท่านเห็นว่าจิตไม่เที่ยงท่านก็ปล่อยวางจิตบางองค์ท่านเห็นว่าจิตเป็นทุกข์ท่านก็ปล่อยวางจิตบางองค์ท่านเห็นจิตเป็นอนัตตาท่านก็ปล่อยวางจิตถ้าเห็นความไม่เที่ยงแล้วปล่อยวางนะเรียกว่าหลุดพ้นโดยอนิมิตวิโมกข์นะไม่มีนิมิตเพราะอะไรเกิดแล้วดับไม่มีนิมิตนะถ้าบรรลุด้วยการเห็นทุกข์เรียกว่าอปนิหิตวิโมกข์ถ้าบรรลุด้วยการเห็นอนัตตาเรียกว่าสุญญตวิโมกข์เพราะฉะนั้นตอนที่บรรลุพระอรหันต์เนี่ยมี3ลักษณะบรรลุแล้วลงไปที่เดียวกันคือทำลายตัวผู้รู้ลงไปเมื่อหน้าที่เรานะเรียนรู้ทุกข์ให้มากอะไรเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์รู้สึกลงไปคอยรู้สึกอยู่ในร่างกายคอยรู้สึกอยู่ในจิตใจของเราขันธ์ห้าอยู่ในกายในใจเรานี่เองรูปขันธ์ก็คือส่วนของกายนามขันธ์มี4อย่างคือเวทนาขันธ์คือความรู้สึกสุขทุกข์เกิดขึ้นในกายบ้างเกิดขึ้นในใจบ้างความสุขความทุกข์ในร่างกายมีไหมความสุขความทุกข์อยู่ในจิตใจมีไหมมีร่างกายไม่ได้เจ็บป่วยแต่จิตใจเป็นทุกข์อย่างนี้มีเพราะฉะนั้นความทุกข์เนี่ยความสุขความทุกข์คือตัวเวทนาขันธ์นะอยู่ได้ทั้งในร่างกายและอยู่ทั้งในจิตใจได้แต่มันเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมนามธรรมตัวต่อไปคือตัวสัญญาความจำได้ความหมายรู้จำได้นี่สีเขียวนี่สีแดงหมายรู้นะก็หมายรู้ถูกบ้างหมายรู้ผิดบ้างส่วนใหญ่ปุถุชนจะหมายรู้ผิดอย่างหมายรู้ร่างกายจิตใจเนี่ยว่าคือตัวเราทั้งที่มันไม่ใช่ตัวเราเพราะฉะนั้นการหมายรู้ของปุถุชนเนี่ยเป็นวิปลาสเรียกสัญญาวิปลาสหมายรู้ผิดเวลาเราทำวิปัสสนาเนี่ยเรามาหมายรู้ถูกมีจิตตั้งมั่นเป็นคนดูมีสติระลึกรู้รูปนามมีสัญญาหมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามเรียกว่าหมายรู้ถูกสุดท้ายปัญญาก็จะเกิดแต่ถ้าเรามีสติไปรู้รูปรู้นามอยู่เฉยๆนะจิตนิ่งๆอยู่เฉยๆปัญญาจะไม่เกิดต้องมองรูปนามในมุมของไตรลักษณ์ด้วยต้องเห็นรูปนามในมุมของไตรลักษณ์ได้ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานเพราะฉะนั้นเห็นรูปเห็นนามไม่ใช่วิปัสสนานะต้องเห็นไตรลักษณ์ของรูปนามถึงเป็นวิปัสสนาเห็นท้องพองเห็นท้องยุบแล้วบอกเข้าคอร์สวิปัสสนาไม่มีใครทำวิปัสสนาหรอกไปดูท้องพองท้องยุบเห็นอะไรเห็นท้องไม่ได้เห็นไตรลักษณ์นะยกเท้าย่างเท้าเห็นอะไรเห็นเท้าไม่ได้เห็นไตรลักษณ์รู้ลมหายใจแล้วเห็นอะไรเห็นลมหายใจไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ขยับมือทำจังหวะขยับมือเห็นอะไรเห็นมือไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ก็ไม่ใช่วิปัสสนาถ้าพุทโธไปแล้วก็รู้เท่าทันจิตใจเห็นจิตใจเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ทำวิปัสสนาอยู่ถ้ารู้ลมหายใจนะเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ตัวเราเป็นตัวทุกข์ทำไมมันต้องหายใจเพราะมันทุกข์หายใจออกแล้วก็ทุกข์ก็ต้องหายใจเข้าแก้ทุกข์หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกแก้ทุกข์มันทุกข์นะ
ทีนี้มีปัญญาอยู่เดินปัญญาอยู่เห็นกายนี้มันทุกข์อยู่เห็นกายนี้ไม่ใช่ตัวเราเป็นวัตถุธาตุมีธาตุไหลเข้าไหลออกเช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออกกินอาหารแล้วก็ขับถ่ายอะไรอย่างนี้นะรู้สึกลงไปมันเป็นวัตถุธาตุไม่ใช่ตัวเราอันนี้เห็นอนัตตาถ้าเห็นไตรลักษณ์หมายรู้ความเป็นไตรลักษณ์ได้ถึงจะเป็นวิปัสสนาหรือดูจิตดูใจนะเห็นมันไม่เที่ยงเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยววิ่งไปดูเดี๋ยววิ่งไปฟังเดี๋ยววิ่งไปคิดเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมีแต่ของไม่เที่ยงมีแต่ของบังคับไม่ได้เป็นอนัตตานี่เห็นอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนาเห็นจิตจับผู้รู้นิ่งอยู่ที่ตัวผู้รู้นิ่งๆอยู่ไม่ได้เห็นตัวผู้รู้เป็นไตรลักษณ์ไม่ใช่วิปัสสนานะไม่ใช่ว่าดูจิตแล้วเป็นวิปัสสนาเสมอไปต้องเห็นไตรลักษณ์ดูกายก็ต้องเห็นไตรลักษณ์นั่นต้องรู้จักหัดหมายรู้มันถ้าเรารู้สึกร่างกายแล้วใจเฉยๆนะพิจารณาลงไปคิดพิจารณาลงไปว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอะไรนี้กระตุ้นให้จิตหัดมองไตรลักษณ์พอกระตุ้นแล้วต่อไปจิตมันมองไตรลักษณ์ได้เองตรงที่มันมองไตรลักษณ์ได้เองตรงนั้นแหละทำวิปัสสนาแล้วไม่ได้เจตนาคิดแล้วอีกตัวหนึ่งที่ต้องเห็นคือขันธ์ตัวที่สี่เรียกว่าสังขารขันธ์อันแรกรูปขันธ์อันที่สองเวทนาขันธ์คือความสุขทุกข์ที่สามสัญญาขันธ์ความหมายรู้ต่างๆจำได้หมายรู้ที่สี่คือสังขารขันธ์ความปรุงดีปรุงชั่วปรุงไม่ดีไม่ชั่วนะอย่างโลภโกรธหลงเนี่ยไม่ใช่จิตความโลภความโกรธความหลงนะเป็นสังขารเป็นสิ่งที่เกิดนะมาปรุงแต่งจิตเรียกว่าสังขารความดีความชั่วทั้งหลายเป็นสังขารอยู่ในกองสังขารขันธ์เนี่ยเราภาวนาเห็นสังขารทั้งหลายเกิดดับเช่นเห็นความโกรธเกิดแล้วก็ดับความโลภความหลงเกิดแล้วก็ดับกุศลเกิดแล้วก็ดับอย่างบางทีอยากฟังเทศน์นะใจเป็นกุศลอยากฟังธรรมฟังไปสักพักในใจขี้เกียจเนี่ยใจพลิกแล้วกุศลพลิกเป็นอกุศลแล้วรู้ทันเข้าไปมันก็ดับกุศลเกิดแล้วก็ดับอกุศลเกิดแล้วก็ดับอย่างนี้เรียกว่าเราเดินปัญญาแล้วนะถ้าเห็นจิตนิ่งอยู่เฉยๆเป็นสมถะเห็นร่างกายอยู่เฉยๆนะเป็นสมถะอย่างเห็นท้องพองท้องยุบเนี่ยเรียกว่าเห็นร่างกายเฉยๆคือไม่เห็นไตรลักษณ์เป็นสมถะนะแต่ถ้าเห็นว่าตัวที่พองตัวที่ยุบไม่เที่ยงตัวที่พองตัวที่ยุบไม่ใช่เราอันนี้เป็นวิปัสสนาได้นะเพราะงั้นไม่ใช่ว่าพองยุบผิดนะอยู่ที่ว่ามองถูกไหมถ้ามองถูกมันก็ถูกเหมือนกันหมดถ้ามองผิดก็ผิดเหมือนกันหมดไม่ดีไม่เลวกว่ากันหรอกกรรมฐานทั้งหลายตัวสุดท้ายคือตัวจิตวิญญาณขันธ์เราจะเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตเดี๋ยวก็เกิดที่ตาแล้วก็ดับลงที่ตาเกิดที่หูแล้วดับลงที่หูเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจเกิดแล้วดับลงไปหมดที่ใจเนี่ยถ้าเราฝึกให้ดีเราจะเห็นจิตที่เป็นผู้รู้จิตเป็นคนรู้ค่อยๆฝึกแล้วต่อไปเวลาตาเห็นรูปนะมันจะรู้ว่ารูปเนี่ยถูกรู้หูได้ยินเสียงมันจะรู้ว่าเสียงเนี่ยถูกรู้จิตเป็นคนรู้จิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นคนรู้นี่เรียกว่าจิตผู้รู้เวลาใจคิดหรือมีความรู้สึกมีอารมณ์ทั้งหลายจิตจะไม่ไหลลงไปจมอยู่ในอารมณ์จิตมันถอนตัวขึ้นมาเป็นคนดูมันเห็นอารมณ์ทั้งหลายผ่านมาผ่านไปสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายผ่านมาผ่านไปเป็นขันธ์ต่างหากไม่ใช่จิตจิตเป็นคนดูพอเข้าถึงสภาวะที่แท้จริงของจิตสภาวะที่แท้จริงของจิตนะอะไรคือลักษณะของจิตธรรมชาติที่รู้อารมณ์เรียกว่าจิตเพราะฉะนั้นเราจะรู้จักธรรมชาติที่รู้อารมณ์ก็คือที่ครูบาอาจารย์วัดป่าเรียกว่าจิตผู้รู้นั่นเองเราจะเข้าไปจนถึงตัวจิตจริงๆแล้วจิตของเราไม่ใช่จิตจริงๆจิตของเราเป็นจิตที่ปนเปื้อนปนด้วยความสุขบ้างความทุกข์บ้างนะปนด้วยความดีบ้างความโลภความโกรธความหลงบ้างแล้วคิดว่าเราโลภเราโกรธเราหลงแต่พอจิตมันถอนตัวมาเป็นผู้รู้แล้วเนี่ยมันจะเห็นนะความสุขความทุกข์ไม่ใช่จิตหรอกเป็นของถูกรู้ถูกดูความดีความชั่วความโลภความโกรธความหลงก็ไม่ใช่จิตเป็นสิ่งที่จิตไปเห็นเข้า
เนี่ยเราจะฝึกจนกระทั่งมีจิตเป็นผู้รู้ขึ้นมานะแต่ผู้รู้ตัวนี้ยังมีสองอย่างผู้รู้ที่ถูกกับผู้รู้ที่ผิดผู้รู้ที่ถูกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้สองแบบเห็นไหมยากไหมเยอะแยะเลยนะเอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันว่าจิตหนีไปนะจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นงั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นวิธีแบบง่ายทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วพอจิตหนีไปคิดจิตหนีไปอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานอย่างรู้ลมหายใจเนี่ยจิตหนีไปคิดรู้ทันจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ทันตรงที่รู้ทันว่าจิตไหลไปไหลมานั่นแหละจิตผู้รู้จะเกิดนะอีกวิธีหนึ่งต้องเข้าฌานจนถึงฌานที่สองได้จิตผู้รู้ที่ทนทานประเภทอยู่ตรงนี้จิตผู้รู้ก็ไม่หายไปไหนเลยนะต้องระดับนั้นขึ้นไปซึ่งพวกเราส่วนใหญ่ทำไม่ได้งั้นเอาเท่าที่ทำได้ทำกรรมฐานอย่างหนึ่งแล้วจิตเคลื่อนเรารู้เคลื่อนเรารู้ในสุดจะได้จิตที่เป็นผู้รู้จิตที่เป็นผู้รู้ไม่ใช่ของประหลาดนะในอภิธรรมเนี่ยบอกไว้ชัดเจนเลยว่าอะไรคือลักษณะของจิตลักษณะเฉพาะของจิตก็คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์แต่จิตชอบทำเกินธรรมชาติเกินหน้าที่แทนที่รู้อารมณ์แล้วจะรู้เฉยๆนะรู้แล้วก็ยินดีบ้างรู้แล้วก็ยินร้ายบ้างนะเนี่ยจะเกินขึ้นมางั้นถ้าเมื่อไหร่มันยินดียินร้ายมารู้ทันมันเข้าเลยนี่ทำงานเกินหน้าที่เกินรู้แล้วมันก็จะทำงานแค่รู้พอทำงานแค่รู้มันจะเห็นขันธ์ทั้งหลายทำงานได้กระทั่งตัวจิตที่ทำงานได้นะไม่ใช่ตัวเรานะแล้วต่อไปมันจะเห็นนะมันคือตัวทุกข์ตรงที่เห็นแตกหักลงไปว่าตัวจิตคือตัวทุกข์ตัวผู้รู้คือตัวทุกข์เนี่ยนะวัฏฏะสังสารวัฏเนี่ยจะถล่มลงต่อหน้าต่อตาเราเลยถล่มลงกลางอกเรานี่เองแตกหักกันลงตรงนี้เองไปภาวนาขั้นต้นนี้ก็หัดรู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะแยกขันธ์ไปให้มันมีใจเป็นคนรู้ร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้ร่างกายยืนเดินนั่งนอนใจเป็นคนรู้ร่างกายหายใจใจเป็นคนรู้ร่างกายกินอาหารขับถ่ายใจเป็นคนรู้รู้ไปเรื่อยความสุขความทุกข์เกิดขึ้นใจเป็นคนรู้ความดีความชั่วเกิดขึ้นใจเป็นคนรู้นะเนี่ยเรียนรู้มันไปได้จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆดูมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันถ้าดูได้อย่างนี้นะจำที่หลวงพ่อสอนไว้เนี่ยถึงวันหนึ่งมันจะทำลายผู้รู้ไปมันทำลายตัวของมันเองเจาะเปลือกออกมาเองจิตที่บริสุทธิ์นั้นเจาะทำลายเปลือกสิ่งที่เป็นเปลือกคืออาสวะกิเลสจะถูกทำลายออกเนี่ยประโยคเดียวที่หลวงปู่ดูลสอนหลวงพ่อมาสอนพวกเรา30 กว่านาทีนะถ้าสอนเท่าที่หลวงปู่ดูลสอนคงไม่ทำคงทำไม่ไหวหน้าตาขี้เกียจไม่ใช่โง่นะหน้าตาขี้เกียจให้ต่อสู้ค้นคว้าไม่ค่อยทำต้องขยายความให้ฟังถ้าได้ยินแค่ว่าพบผู้รู้ทำลายผู้รู้พบจิตทำลายจิตคงไปหาทางระเบิดตัวผู้รู้มีนะพระไปหาหลวงพ่อที่สวนโพเคยไปอ่านที่หลวงพ่อเขียนไว้เรื่องพบผู้รู้ทำลายผู้รู้นะท่านมาทำหน้าอย่างนี้มาผมทำลายผู้รู้ไปแล้วบอกท่านกลับมาก่อนท่านทำลายสติทำลายสมาธิทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆไปหมดแล้วบ้าแล้วนะเรียกว่ายังอยู่กลางทะเลก็จะไปทำลายผู้รู้เราไม่ได้ทำลายนะจิตมันทำลายของมันเองเมื่อปัญญารู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจจะทำลายอาสวะกิเลสเองนะทำลายอวิชชาเองไปกินข้าวไปสอนให้แล้วนะก็จำไว้ก่อนวันหนึ่งจะได้ใช้